สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามา First Flight Hall ในตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้มีชื่อว่า Raptor นะครับรุ่นนี้ก็เป็นฮอในตำนานอีกรุ่นหนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมเล่นเป็นฮอ 3D นะครับแต่ด้วยความที่มันตกรุ่นแล้วเขาก็เลยนิยมเอามาใส่สเกลเล่นกันนะครับลำนี้เพิ่งได้มาครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เลยเดี๋ยวมาลองชมกันครับเดี๋ยวเอาไว้หลุดรันอินก่อนนะครับจะพาไปบินเดินทางสวยๆให้ชมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ